วันนี้ขออัปเดตอีกคลิปนะครับกับเตาดินนะครับเตาดินที่ได้ปรับปรุงนิดนึงก็คือมันปิดแล้วเตาไม่ดับนะครับแล้วก็ทุบเตาแล้วเอาน้ำลดได้ทานแค่นี้นะครับจริงๆแล้วมันน่าจะ6-7กระสอบนะครับมันอยู่กับดินซะเยอะแต่ไม่เป็นไรเราแก้ไขแล้วเมื่อเช้านี้จุดประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะครับฟืนใหญ่แล้วก็ค่อนข้างสดนะครับแล้วก็ฟืนแห้งค่อนข้างน้อยนะครับผมกลัวจะมีปัญหาเรื่องการจุดแต่ก็คือทำปล่องดีๆนะครับแล้วก็จุดไม่มีปัญหาอะไรเลยควันขาวเนี่ยที่เกิดจากตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากไม้สดนะครับไม้สดในความชื้นมันเยอะมันจะมีไอน้ำปนมากับควันนะครับแล้วก็แต่แปลกอย่างหนึ่งคือผมยังไม่เข้าใจตรงนี้ผมเตาดินเนี่ยมันก็เป็นแค่ครอบเหมือนเรามีผนังอะไรสักอย่างครอบนะครับในกรณีของ insulation ที่ให้ความร้อนกันความร้อนเนี่ยก็น่าจะดีกว่าเหล็กเพราะว่าเวลามันเป่งออกมาเนี่ยมันรู้สึกมันไม่ร้อนเหมือนพวกถังอลูมิเนียมถัง200 ลิตรถังอะไรต่างๆนะครับแล้วก็แต่ไม้มันติดเร็วผมงงเนี่ยครับกำลังหาหลักอธิบายอยู่ก็น่าจะเกี่ยวกับนี่แหละครับผนังดินเนี่ยมันน่าจะเป็นอินซูเลชันที่ดีอย่างนึงนะครับก็เรียกอะไรฉนวนกั้นความร้อนที่ดีอย่างนึงครับวันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับแต่ถือว่าดีเลยแหละฮะเยี่ยมเลยก็คือติดง่ายมากนะครับจนผมงงอ่ะก็ใช้เทคโนโลยีเก่าๆแล้วใช้พัดลมของ CPU ค่าย Intel นะฮะความเร็วรอบนี้จำไม่ได้แล้ว3,600มั้งนะครับ3,600ต่อเซกต่อวินาทีวันนี้4ปล่องที่ทำเหมือนของคุณอ๋องที่กาญจนบุรีหรือผมโมดิฟายในถังในเตานิดนึงก็คือทำร่องให้มันเชื่อมกันค่อนข้างจะมาดูผลของถ่านอีกทีนึงนะครับเห็นมันลุกดีไม่ดีอะไรนี่มันยังวัดไม่ได้นะครับต้องมาดูถ่านแล้วก็ปิดอย่างที่ว่าติดแล้วปิดเลยเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยฟืนสดใหญ่ด้วยนะส่วนอันนู้นเตาหลุมนะครับที่ไม่เพอร์เฟกต์ก็คือเรื่องซีนนี่แหละเพราะว่าผมใช้สังกะสีค่อนข้างเก่าแล้วก็แผ่นสังกะสีเนี่ยค่อนข้างย้วยลงนะฮะแล้วก็มีตัวรองเหล็กรองเนี่ยมันค่อนข้างอ่อนนะแต่ว่าก็ขอให้ผ่านแล้วกันครับอีก1-2 วันเนี่ยจะมีฝนเกิดขึ้นผมก็ยังภาวนาว่าถึงแม้มันตกนะมันตกก็ให้ถ่านมันได้ถ่านแล้วกันผมว่าน่าจะได้ถ่านแต่ไม่รู้ว่ามันจะมากน้อยขนาดไหนต้องมาดูผลเรื่องขี้เถ้านะครับเรื่องขี้เถ้านี่ก็คงจะจบนะฮะเพราะว่าขี้เถ้าก็คือการคอนโทรลออกซิเจนเข้าไปในเตาแค่นั้นเองครับคุณยิ่งหลีเยอะยิ่งก็ได้เยอะแต่ถ้าหลีเยอะปุ๊บมันไม่ติดนั่นแหละก็คือเตามันยังไม่ติดแล้วไปหลีปุ๊บมันก็ดับแล้วรีคอเวอรี่ไงนะครับเรื่องนั้นไม่ยากเพราะผมใช้เนี่ยพัดลมแบบนี้นะครับจริงๆใช้ต้นทุนผมต่ำมากนะครับก็คือเอาของเหลือจากเตาซูเปอร์ซันเนี่ยพอดีแฟนขายทิ้งหมดแล้วนะครับเอามาโมดิฟายใช้นะครับก็คือตัวเนี้ยความเร็วรอบก็สูง12 โวลต์นะครับตัวนี้แล้วก็เอามาใช้เป็นประโยชน์ก็คือมีท่อส่งเข้าไปแล้วก็ให้มันเป็นลมส่งว่าเนี่ยไม่ใช่เอาพัดลมเป่าเฉยๆนะถ้าแบบนั้นนะโฟมันผมว่าค่อนข้างไม่รู้นะในความคิดผมก็คือมันประสิทธิภาพมันอาจจะด้อยลงนะแล้วก็จากถังแรกเตาแรกที่ผมจุดเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีใครว่าผมจุดติดนะผมไม่กังวลเลยเรื่องการจุดแต่ว่าผมกังวลอย่างเดียวคือคอนโทรลออกซิเจนเนี่ยมันเข้ามากเนี่ยมันก็ทำให้เป็นขี้เถ้าเยอะแต่ทีนี้เรา
มันปนมากับดินเยอะไงผมก็ไม่รู้ว่าเนี่ยไอ้ไม้เนี่ยมันได้ถ่านแค่3 กระสอบเนี่ยมันแต่มันก็โอเคก็คือเราก็ไม่เสียถ่านหมดว่างั้นเถอะถ้าปล่อยไว้เนี่ยถ้าเตาในกรณีเตาไม่ดับเนี่ยคือมันก็เป็นขี้เถ้าหมดนะครับวันนี้ก็จริงๆอยากจะโชว์เรื่องการจุดนะครับคือจุดเตาที่2นะแล้วผมก็ไม่เคยขุดเตาทำเตาแบบนี้มาก่อนก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆท่านนะครับหรือเพื่อนที่เผาถ่านทั้งทั่วโลกเลยเพราะผมดูคลิปมาก็หาอะไรที่เราจะใช้ได้นะแต่ในกรณีเตาแบบนี้นะครับที่เขาบอกว่าต้นทุนต่ำต้นทุนเป็น0เนี่ยมันไม่ใช่นะฮะผมมองไม่ได้มองอย่างนั้น เพราะว่าเรามีดินนี่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราอยู่ในเมืองล่ะในเมืองแล้วเราจะปั้นเตายังไงอะไรยังไงเนี่ยมันก็ต้นทุนถูกสูงเหมือนกันนะเพราะเราไม่มีดินเหนียวมีอะไรเงี้ยไอ้ที่เราต้นทุนสูงไอ้ต้นทุนต่ำนี่คือที่โลคอลที่พื้นที่ของเราที่เราอยู่เนี่ยอยู่ต่างจังหวัดอยู่ตามบ้านนอกเนี่ยเรามีอยู่แล้วไงเราก็เอามาใช้เป็นประโยชน์นะครับส่วนเรื่องน้ำส้มควันไม้เนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับในกรณีถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็เอามาเห็นมีคลิปหนึ่งของอาจารย์อะไรนะที่เรารักโลกหรือเรารักป่าอะไรนี่แหละก็มันก็เป็นแค่หลักการง่ายๆนะครับก็คือเอาไม้ไผ่ยาวสัก5-6 เมตรเนี่ยมาเจาะรูเจาะรูแล้วก็บากให้มันเป็นร่องแนวขวางนะแล้วก็ให้มันคอนเดนซ์ให้มันควบแน่นนะมันพอควันมันขึ้นไปฟื้นแต่มันก็จะไปเจอกับอากาศแหละฮะเจออากาศปุ๊บมันก็จะมันเป็นสโลปไงเป็นแนวลาดชันน่ะตั้ง45 องศาเงี้ยตั้ง30 องศา40 องศาเนี่ยแล้วแต่นะผมไม่เคยลองมันจะมีองศานึงอ่ะที่ได้เยอะแล้วก็เนี่ยอย่างถ้ามันมีควันอย่างนี้มีควันขึ้นงี้เราก็เอาขึ้นนะครับแล้วก็เอาน้ำส้มควันไม้นี่ลิตรละถ้าเขามารับซื้อลิตรละ50 บาทลิตรละ20 บาทมันก็เป็นผลพลอยได้ของเรานะครับบางที่นี่เขาซื้อกันลิตรละ100เลยผมไม่รู้ว่าการเพิ่มมูลค่ามันขนาดไหนอย่างเตานู้นเหมือนกันทีนี้ที่ผมกรณีที่ผมยังข้องใจนิดนึงก็คือว่าถ่านเนี่ยถ้าในกรณีที่ว่ามันแตกมันความกล้าความอะไรเนี่ยความที่อุณหภูมิเนี่ยสูงกว่าอุณหภูมิที่ต่ำกว่าเนี่ยอันนี้โอเคถ่านไม้ใหญ่ขนาดไหนก็เป็นถ่านหมดนะครับแต่ว่าในกรณีของที่เผาแบบว่าใช้ความร้อนในการให้มันเป็นแก๊สลงมาแล้วก็ให้แก๊สตัวมันเนี่ยเป็นตัวให้ความร้อนมันเองเนี่ยที่เราเรียกบ้านเราเรียกว่าซุปเปอร์ซันอะไรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันถ่านมันดีว่างั้นเถอะถ่านมันดีกว่าหรือเปล่านะครับผมต้องมาทดลองใช้เองก่อนนะครับแต่บางมันก็มีหลายคนแหละเขาว่าอย่างงู้นอย่างนี้คนเผาอย่างนี้ก็ว่าคนอย่างนั้นดีจริงๆเราลองเองครับไม่ต้องไปฟังเขาหรอกครับลองทดลองเองนะครับเอามาดูมาจับเวลาดูว่าแล้วก็วัดถ้ามีตัววัดเทมวัดอะไรก็วัดดูนะครับว่ามันให้พลังงานความร้อนเอาง่ายๆก่อนนะครับเราไม่มีพวกบอมคาลามิเตอร์วัดพลังงานที่ให้มาอะไรมาเนี่ยเราก็ยังสรุปไม่ได้ว่าอันไหนมันดีกว่ากันนะครับแต่ในคลิปของอุตสาหกรรมเนี่ยระดับกลางๆเนี่ยเขาก็ยังใช้เผาแบบนี้นะเผาแบบคล้ายๆให้ตัวมันไหม้แล้วก็คอนโทรลเรื่องออกซิเจนแล้วก็ให้มันเป็นฐานเนี่ยนะครับแต่ในกรณีซุปเปอร์ซันเนี่ยถ้าในกรณีถ้ามันดีกว่าเชิงไหนนะครับมันจุดไหนมันดีกว่าอย่างร้านปิ้งย่างร้านหมูกระทะอะไรเนี่ยเขาว่ามันดีกว่ามันไม่มีขี้เถ้าไม่อะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับอย่างปิ้งย่างถ้าเกิดเป็นปิ้งหมูปิ้งไก่ตามร้านตามอะไรเนี่ยเขาก็ชอบแบบมีขี้เถ้านะถ้าของผมนี่เผาตอนแรกนี่เขาแม่ค้าบ่นเลยนะครับคือมันแรงเกินเขาต้องหาขี้เถ้าหาอะไรมาโปะอีกเขาไม่เอาของผมนะครับอันนี้ก็คือข้อเด่นข้อด้อยนะครับฐานแต่ละลูกค้าแต่ละจุดเนี่ยเราอย่างในกรณีที่ผมมาเริ่มทำมันตัวนี้นะคือเรื่องคือถ่านมันเข้าเอาหมดนะเราอยู่ที่ว่าเราจะผลิตยังไงแค่นั้นเองให้มันทันถ่านเนี่ยแบบไหนก็เอา
นะครับเราไม่ต้องไปว่าอย่างอย่างเมืองไทยนี่ก็เรียกกันนั้นเผาแบบชาโคชาโคก็แปลว่าถ่าน ผมไม่รู้ว่าเผาแบบอะไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเผาแบบอินทรีย์เหมือนกันนะไม่ใช่นะให้ความร้อนโดยถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าไพโรลิซิสก็คือไม่ให้ออกซิเจนเข้าไปให้มันเกิดไฟเหมือนกันเถอะก็ให้ความร้อนเฉยๆนะครับก็มันแตกต่างกันแค่ความร้อนอุณหภูมิอุณหภูมิสูงกว่าเท่านั้นเองนะครับส่วนตัวนี้ในกรณีเตาหลุมเนี่ยนะครับแล้วเราได้ถ่านทีละเยอะๆต่อไปเราก็จะมาดัดแปลงเรื่องเพิ่มมูลค่าเป็นถ่านอัดแท่งอะไรเงี้ยนะครับพวกเศษถ่านต่างๆที่อยู่ตามดินตามอะไรเนี่ยมีตัวร่อนตัวอะไรแล้วก็เอามาอัดแท่งแล้วก็ถ่านอัดแท่งนี่ผมลองเทสดูพักหนึ่งนะครับเพราะว่าถ่านอัดแท่งที่เขาอยู่ได้นานเนี่ยคือเรื่องคืออัดให้มันแน่นว่างั้นเถอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ความกล้าความอะไรเนี่ยผมว่าถ้าอัดแน่นเลยเนี่ยมันอยู่ได้นานแล้วก็แรงนะครับแล้วก็มีต้องใช้สารบางตัวแหละผมว่าในการเชื่อมเพราะว่าถ่านอัดแท่งนี่ข้อเสียของเขาคือติดไฟช้านะครับทีนี้ทำอะไรเนี่ยมันบางคนเขาก็ต้องการความเร็วเนาะเราก็มาพัฒนาตรงนั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันก็ต้องมีคนทำถ่านอัดแท่งที่เขารู้กันมากแหละแต่อย่างในเมืองนอกนี่ก็ยังบอกเลยว่าในขนาดเพื่อนร่วมเพื่อนรุ่นน้องนะเขาทำถ่านระดับประเทศนะประกวดได้ระดับประเทศพอไปที่ยุโรปแล้วเนี่ยที่ยุโรปเขายังบอกว่าถ่านอัดแท่งของเขาเนี่ยเป็นแค่เบบี้นะครับก็คือเป็นแค่เด็กๆก็แสดงว่าเขาต้องมีจุดที่พัฒนาตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็ลองไปเรื่อยๆนะครับอายุก็มากแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับมันก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าโปรเซสเนี่ยผมพูดว่าไม่ยากเนี่ยมันไม่ได้ลึกซึ้งอะไรมากนะครับถ้าเรามีตัววัดอุณหภูมิตัวอะไรสักตัวเนี่ยมันก็ไม่น่าจะยากนะครับในการคอนโทรลถ่านคอนโทรลโฟอากาศโฟความร้อนอะไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อเรามีตัวยืนยันว่าที่เขาไม่สามารถจะบอกได้ว่าอาจารย์บางคนก็บอกว่าอย่าถามเลยมันไม่รู้นะก็คือเราไม่ได้วัดไงครับเราไม่ได้มีการวัดกันเลยวัดปริมาณไม้ชนิดเดียวกันไหมไม้ชนิดเดียวกันไหมอย่างไม้กระถินไม้อะไรเงี้ยชนิดเดียวกันไหมท่อนละใหญ่ขนาดไหนอะไรเงี้ยขนาดเดียวกันไหมมันก็มีความแตกต่างตรงนั้นมันทำให้ระยะเวลาหรืออะไรนั่นไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเตาเราไม่ได้วัดอะไรเลยมันบอกไม่ได้ไงฮะทีนี้บอกไม่ได้ถ้าในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ทำได้นะครับแต่ต้องเป็นอุตสาหกรรมแหละอุตสาหกรรมก็ต้องมีตัววัดโฟต่างๆอัตราการไหลของตัวนั้นตัวนี้นะครับมันก็เลยทำให้เขาเร็วกว่าแล้วก็เสถียรกว่าชันนิ่งกว่านะครับเขาจะมีจุดของเขาที่ผมพูดภาษาอังกฤษเยอะก็จะไปรำคาญนะฮะ อย่างจุดนิ่งของระบบเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ steady state ของระบบเนี่ยเพราะว่าถ้าอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเราทำอะไรเราก็มั่วไปหมดเลยมั่วไปมั่วมาเราก็จับจุดไม่ได้นี้มันก็จะมีที่ว่าบางคนเนี่ยว่าเผาถ่านก็คือต้องเผาบ่อยๆเผาบ่อยๆใช่เผาบ่อยๆทีนี้คุณก็จำเอาไงจำเอาไม่มีใครจดบ้างไหมครับมีใครลงบันทึกอะไรบ้างไหมก็นั่นแหละก็ทีนี้เราก็เผาไปแล้วก็นั่นแหละมันก็เลยไม่เขาเรียกว่ามันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมติงนิดนึงอย่างของผมเหมือนกันเนี่ยที่ทำมาเนี่ยคือเรื่องคือขาดปัจจัยทุนต่างๆนะครับในการทำบางทีอยากจะทำนู้นทำนี้อะไรแต่ว่าไม่เป็นไรเราเริ่มจากตรงนี้ได้อย่างที่เขาบอกว่าเตา0 บาทเตาอะไรมันไม่ใช่หรอกนะผมก็มีผมดีหน่อยคือผมอยู่พื้นที่ผมมีดินมีน้ำมีนู่นมีนี่นะครับไม่ต้องซื้อแค่นั้นเองนะครับแต่การลงทุนมีอยู่แล้วเราเอาทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยมาจัดการบริหารให้มันเกิดเตาแบบนี้มันก็ดีกว่าเราไปทำเตาเหล็กเตาอะไรนะครับในส่วนที่เราไม่มีนะครับจุดตรงที่ว่าเอาโลหะมาเผาเนี่ยผมก็ติงนิดนึงก็คือคุณภาพถ่านแหละถ้าอุณหภูมิสูงแล้วเนี่ยมันดีกว่าบางจุดนะถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวจะลองเอาพวกดินเนี่ยมาเป็น isolation นะครับอีกอย่างนึงนะแล้วก็ใช้ถ่าน200 ลิตรไปก่อนแต่อันนั้นเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับแต่ผมตอนนี้ผมจะพยายามผลิตถ่านให้ได้เยอะนะครับ
พูดซะยาวเลยนะครับอยากระบายความในใจแหละมันไม่ค่อยมีคนฟังนะครับไม่เป็นไรเราทำอะไรเนี่ยเราทำแล้วก็มาแชร์กันนะครับมันจะได้มีอะไรทำมาหากินกันนะครับต่อไปผมก็ถ้าพัฒนาได้เนี่ยผมก็อยากจะทำเป็นวิสาหกิจชุมชนทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆก่อนครับโอเคขอบคุณมากครับ